จกน้ำจิ้มซีฟู้ดทานกับกุ้งย่างกันค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแซ่บเปรี้ยวเผ็ดหวานกำลังดีจิ้มกับกุ้งเนื้อเด้งเด้งแน่นแน่นเข้ากันดีมากในใครเห็นแล้วน้ำลายไหลก็มาจดสูตรกันได้เลยค่ะเริ่มที่ขั้นตอนแรกเอากุ้งที่ล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ยมาย่างได้เลยนะคะย่างเลยค่ะพลิกกลับไปกลับมาให้สุกเพื่อกันทุกตัวแค่นี้ก็จะได้กลิ่นหอมๆโชยมาแล้วล่ะค่ะย่างไปเรื่อยๆนะคะจนสุกจากนั้นเราก็นำขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลยต่อมาทีเด็ดค่ะน้ำจิ้มใส่รากผักชีสับกระเทียมโขลกส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีค่ะโขลกให้เข้ากันได้เลยต่อด้วยพริกเขียวจินดาพริกแดงจินดาโขลกจนเข้ากันอีกครั้งปรุงรสต่อด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายมะนาวบีบใส่ลงไปเลยค่ะคนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันได้เลยแล้วก็ต่อด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะน้ำปลาคนจนทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีนะคะแซ่บมากแค่นี้ก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำจิ้มซีฟู้ดทานคู่กับกุ้งแม่น้ำย่างเป็นใครใครก็ต้องชอบค่ะเมนูนี้กุ้งเนื้อฉ่ำๆแน่นๆจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆคือไม่ไหวแล้วค่ะใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆอย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้งและกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ